กดเปิดสวิตช์เบอร์2นะครับเนี่ยเสียงโครงมันนะครับเห็นไหมครับโอเคทดสอบกดเปิดเบอร์3นะครับนี่ครับบอดี้เก่าๆเนี่ยมันจะเกิดเสียงนะครับบางคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นเสียงของมอเตอร์นะครับแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็นเสียงของไอ้ฐานรองบอดี้ต่างๆของมันนะครับ